วันนี้เราจะซื้อตั๋วไปปีนเขาทีนี้จะเลือกแบบเสิร์ชจากแบบลงอันนี้บุกฮันซันโบกุงมัมอันนี้ Select a single journey ticket and the number of tickets you wish to purchase. 4,300 insert money. จริงๆแล้ว 3,300 แต่ว่าด้วยเพื่อสิทธิ์บัตรอีก1,000จะได้คืนตอนที่เราเอาบัตรไปคืนทีนี้เราจะไปเปลี่ยนสายที่ไหนวิธีการดูอยู่2แบบแรกก็คือดูที่แมปแล้วก็มาโยงเส้นกันเองอีกแบบหนึ่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเข้าแอปนี้โซเมโทรซึ่งเสร็จปุ๊บเราก็เลือก where to คือเราต้องดูใน Google Map มาก่อนว่าเราจะไปไหนนี่เราจะไปอันนี้ก็คือเราเริ่มต้นจากซงซิล University แล้วมันก็จะบอกเลยว่าซงซิล University ไปเปลี่ยนสายที่ชงชิ่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเปลี่ยนสายที่นี่เดี๋ยวเราไปตามนี้แหละก่อนอื่นก็คือไปเปลี่ยนสายที่ชงชิ่นปลายสายก็คือจันนำคือเราต้องหาปลายสายที่จันนำแล้วก็ไปลงที่ชงชิ่นคือตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ซงซิล University เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปเปลี่ยนสายที่ชงชิ่น University สายสีน้ำเงินเสร็จปุ๊บก็ลากสายสีน้ำเงินไปปืดแล้วก็ไปชุงชิน Women University ที่นี่มหาลัยน่าจะเป็น10แห่งได้เลยนะเนี่ยตรงนี้ก็เนี่ยฮันซุง University แถวๆที่เราอยู่ก็ 4-5 แห่งด้วยนะแล้วเราก็จะไปลงที่ตรงนี้บุกฮันซันโบกุมมัมสมัยเรียนต้องนั่งรถไปตั้งไกลทุกวันอันนี้คือนั่งเมโทรไปมีเป็นหลาย10แห่งในนี้เลยเช้าเรียนมหาลัยนี้เย็นไปเรียนอีกมหาลัยนี้ด้วยมันประหยัดไปได้เยอะมากเลยนะชงชิ่นเราจะไปลงอันนี้แต่ว่ามันมีอีกชื่อหนึ่งว่าอีสึตอนนี้มาถึงชงชิ่น University หรืออีสึแล้วก็ดูปลายสายว่าจินเจียบก็ไปปลายสายที่จินเจียบแต่เราจะไปลงที่ชุงชิน University ออกจากรถไฟแล้วที่สถานีชุงชิน Women University แล้วก็เขียนว่าบุกฮันซัน UI Transfer ไปทางนี้เขาให้ขึ้นลิฟต์หรอขึ้นลงทางลิฟต์ได้เท่านั้นเพราะลิฟต์ใหญ่แถมยังมีหลายตัวทำไมต้องแปะบัตรด้วยเดี๋ยวมันก็ต้องใช้ด้วยกันได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เราไม่แปะนี่ไงมันเป็น0แสดงว่ามันเป็นแค่ทรานสเฟอร์ของเราไปบุกฮันซัน UI ก็คือไปทางขวาขึ้นบันไดเลื่อนนี่บุกฮันซัน UI คือลงไปอีกลงแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลงไปอีกทีนึงมีป้ายบอกทางนี่ก็โอเคแล้วก็รอตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ชุงชิน University แล้วก็อีก2ป้ายก็ไปถึงบุกฮันซันโบกุมมัมลงป้ายนี้บุกฮันซันโบกุมมัมPlease refund the depositประกาศสะดังเลย refund the deposit เหมือนประจานมันไม่ซื้อที่มันนี่วะที่สถานีเขามีห้องน้ำให้ด้วยนะเราไปเข้าห้องน้ำกันก่อนดีกว่าห้องน้ำฟรีไม่มีคนโอ้ห้องน้ำสะอาดกิ๊กตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีบุกฮันซันโบกุมมัมเส้นทางที่เราจะเดินก็คือจุดนี้ที่มีลูกศรตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปที่พีคบุกฮันซันพีคในระยะทาง 7.3 กิโลใช้เวลา2ชั่วโมง40นาทีตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง19นาทีใครที่ไม่ได้เตรียมอะไรมาก็มีเซเว่นที่นี่มีร้านสะดวกซื้อเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงระหว่างทางเดินก็เป็นร้านค้าท้องถิ่นทั่วไปนี่ไงเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นทางขึ้นทางไฮกิ้งเพราะว่ามีอุปกรณ์ไฮกิ้งเต็มเลยข้างในมีรองเท้ามีกระเป๋ามีเสื้อผ้าอันนี้เหมือนไม้เท้าให้เช่าเลยเนอะไม่น่าจะขายนะน่าจะให้เช่ามากกว่าไหมดูมันเหมือนของที่ใช้แล้วใช้ไม้เท้าด้วยก็เกาหลีญี่ปุ่นเขาก็ทำอะไรเขาก็เตรียมพร้อมทุกอย่างนั่นแหละมีรูปหมีแปลว่าอะไรห้ามหมีขึ้นเดินจากตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปถึงตรงนี้ก็คือพีคที่สุดก็คือบุกฮันซันพีคตรงนี้ก็คือบุกฮันซัน National Park Visitor Center โอ้โหแต่ข้างในนี้เขาให้เด็กนั่งรอเหรอ
ตรงนี้เป็น Information Center ก็คือเป็นทางขึ้นบุคันซันตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง45นาทีมาดูซิว่าเราจะใช้เวลาแค่ไหนในแอปบอกว่า2ชั่วโมง22นาที6กิโลความชันประมาณ680เมตรเดินจาก Information Center ทางนี้เหมือนจะมีทางขึ้นนะแต่ว่ามันเป็นรูทอื่นที่ไม่ใช่รูทที่จีจะไปแต่เป็นรูทนี้ที่จีคิดเองตรงนี้ก็คือทางขึ้นบุคันซัน National Park ตอนนี้เที่ยง51นาทีคือจริงๆแล้วรูทเนี้ยมันขึ้นไปแค่ 3.5 กิโลนะแต่จีเลือกที่จะเอารูทนี้กับอีกรูทหนึ่งมาผสมกันคิดเองไงกลายเป็น6กิโลเดินมาจากทางเข้าเจอศาลาตรงนี้แล้วก็เจอทางแยกทางขวากับทางซ้ายเราต้องไปทางซ้ายเนี่ยลูกศรก็มีแต่ชี้ไปทางซ้ายทั้งนั้นเลย Who live around the เจียงหนึ่งวัลเล่ก็คือมีกระรอกมีนกมีกระรอกสีดำด้วยอันนี้ตัวอะไรอ่ะน่ารักมากอ่ะมีหมูป่าด้วยไม่งูหรือปลาเนี่ยทำพื้นเรียบๆแบบนี้ไปตลอดเลยเปล่าเนี่ยถ้าเส้นทางเดินป่าเขาทำดีๆแบบนี้เยอะๆเนี่ยนะก็อยากมาอีกนะมาอยู่ได้เรื่อยๆคนไทยอยู่ได้ตั้ง3เดือนแน่เหมือนอยู่ยุโรปที่เป็นแบบเอเชียโอ้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้กลัวหนาวเนี่ยนะอยู่ครบ3เดือนไปแล้วครั้งแรกเราเอาแค่60วันก่อนถ้าติดใจแล้วค่อยมาใหม่ได้อยู่ใกล้ๆอย่างน้อยโซนี่ต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอนเดินมาเจอถึงทางแยกถ้าเกิดว่าเราจะไปตามป้ายอ่ะมันก็จะอ้อมมันเป็นเส้นทางของเขาอ่ะถูกต้องแล้วแต่ของเราอ่ะเราจะไปเส้นทางนี้ที่มันจะใกล้กว่ามีน้ำตกวันนี้วันที่5ตุลาอุณหภูมิ17-18สูงสุดพีคๆเลยก็19องศาเส้นทางดีๆมันจบอยู่แค่สะพานนั้นเท่านั้นต่อไปเราก็จะเป็นหินแต่ว่าเขาก็ยังมีรั้วกั้นเนาะเส้นทางจะเป็นทางหินแบบนี้ชันๆนิดหน่อยถ้าใครมาช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีน่าจะสวยมากๆเลยเนาะแต่ก็น่าจะหนาวมากๆด้วยนะของเราตอนนี้อยู่ต้นเดือนตุลาใช่ไหมใบไม้เปลี่ยนสีจะอยู่ที่ประมาณปลายตุลาเขาจะมีรั้วแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ให้ตลอดทางเลยไหมมันจะเป็นทางเดินขึ้นที่มีก้อนหินมาวางเรียงเหมือนบันไดแต่มันเดินขึ้นตลอดนะนอกจากมีที่ปิกนิกแล้วยังสอนออกกำลังกายด้วยเราขึ้นมาจากจุดนี้ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้อยู่จุดนี้แล้วโอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ยบ่ายโมง17นาทีจากจุดแวะพักจุดที่1เราก็เดินต่อที่ตรงนู้นข้อควรจำถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะต่ำก็ตามแต่ว่าเดินขึ้นเขานั้นมันมีการเผาผลาญพลังงานฉะนั้นเสื้อกันหนาวที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้จึงอันตรธานหายไปแล้วอยู่ในกระเป๋าเขาบอกว่าห้ามไฮกิ้งตอนกลางคืนว่ะของเราต้องตามป้ายอันนี้โบกุงมุนแปลว่าเกตถ้ามีเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรให้กด119ให้บอกด้วยว่าคุณอยู่ตำแหน่งไหนโอ้ยเจ๋งมันจะมีเสียงน้ำตกแบบนี้ไปตลอดเลยมีคนมานอนฟังน้ำตกตรงนี้ด้วยเส้นทางก็จะเป็นหินแบบนี้ไปตลอดแสดงว่ามันเป็นภูเขาหินนะก็เลยมีหินมาทำบันไดไปตลอดทางเลยอยากให้จีได้เห็นว่าเมืองไหนมีภูเขานะคนอื่นเขามาหลีเข้ามาช้อปปิ้งอะไรอันนี้มาแล้วมาเดินเขาไม่ค่อยมีตังค์ไงคนมาช้อปปิ้งเขามีตังค์ไงเดินป่าประหยัดดีไม่เสียตังค์ออบรู้เปล่าว่าเดินป่าที่เกาหลีเนี่ยแตกต่างยังไงกับที่ยุโรปทางทิกแท็กทางลัดไม่ใช่มันจะเป็นแถบสีอ่ะเขียวสีแดงเทรลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ไม่เห็นมีเลยนะแต่ว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นทางเห็นเด่นชัดเลยไงไม่จำเป็นจะต้องมาขีดเขียนอะไรมากมายไงแต่ของที่ยุโรปอะเส้นทางมันไม่ได้เด่นชัดขนาดนี้มันมีทางแยกเยอะแยะไปหมดเขาก็เลยต้องมีขีดเอาไว้ให้เดินตามเส้นนี้นะเกาหลีเนี่ยคือการผสมกันระหว่างเอเชียกับยุโรปเพราะว่ามีความระแวดระวังบางทีก็เกินเหตุแบบคนเอเชียแต่ว่าก็มีวัฒนธรรมยุโรปอย่างเช่นการเดินป่าแบบนี้ของเกาหลีนี่คือเขาจะมีป้ายเตือนตลอดทางแถมยังจะทำกึ่งบันไดให้เราขึ้นอีกก็มีรู้ให้จับมีป้ายเตือนตลอดระวังตกนะห้ามพิงนะเดี๋ยวตกนะอันตรายนะห้ามนู่นห้ามนั่นห้ามนี่แต่ขึ้นแต่ของยุโรปทางจะชันเขาก็ไม่ได้มีป้ายเตือนอะไรแต่เขาก็ซิกแซกบางจุดก็ชันบางจุดก็แคบอันนี้คือสูงมากนะที่นี่คือที่ยุโรปชาเลนจ์กว่าถึงแม้จะเป็นที่เตี้ยกว่านี้ก็มีลื่นมีคือให้เราหาเส้นทางเอาเองไงทางนี้หรือเปล่าหรือทางนั้นแต่อันนี้คือเราเห็นเด่นชัดเลยหินเหรอก็เดินตามหินไปมันง่ายอ่ะต่อให้มันสูงแต่ว่าเขาก็ทำให้มันรู้สึกง่ายขึ้นจุดรับน้ำเพราะว่ามีกระบวยอยู่ด้วย เอาไว้ล้างก้นไม่ใช่เอาไว้ดื่มน้ำวันนี้นี่มันเป็นน้
is for drink นี่โอ้เฮ้ยน้ำอร่อยว่ะน้ำใสมากน้ำอร่อยกว่าน้ำก๊อกบ้านเราอีกนะบริการเยอะเกินโดยเฉพาะป้ายใหญ่มากมาเกาหลีนี่มีอย่างหนึ่งที่ผิดคาดมากก็คือภาพพจน์ของคนเกาหลีเมื่อก่อนเนี่ยเอาเคยร่วมงานอันหนึ่งนานมากเลยคนหลายประเทศมาแล้วก็อันนี้เขาให้แลกเข็มกัดที่ติดเสื้อกลมๆใหญ่ๆแล้วก็ต้องเอาของประเทศเราไปแลกใช่ไหมคนเกาหลีณตอนนั้นน่ะรับเจอเนี่ยอยู่ดีๆก็มาคว้าจากมือเลยเสร็จแล้วก็เอาของเขามาวางให้ซึ่งไม่สวยเลยทั้งที่เรายังไม่ได้บอกจะแลกเลยนะแล้วก็เห็นภาพผลของการแย่งกันถึงนานมากแล้วนะแต่ว่าพอมาที่นี่เรียบร้อยกันทุกคนแล้วก็ค่อนข้างเฟรนลี่ไม่มีภาพผลของการแย่งกันเขาบอกว่ามีรังผึ้งอยู่ว่ะเฮ้ยไอ้ป้ายนี้มันก็มีทุกที่เลยไอ้รูปผึ้งเนี่ยมันต้องหนียังไงวะใช้ไม้เดินกันทุกคนเลยเนาะไอเรานี่แบบมวยวัดมากเลยอ่ะเอาลองนึกดูสิอย่างน้ำที่เราดื่มเมื่อกี้ปกติแล้วเราก็แค่เอามือลองหรือเอาขวดมาลองใช่ไหมอันนี้ถึงขั้นเอากระบวยมาให้เราเพื่อลองดื่มแค่มีน้ำให้ดื่มก็ดีแล้วต้องมีกระบวยมาให้ลองด้วยใช้มือก็ได้ไหมแต่เขาใช้กระบวยร่วมกันได้ไม่เป็นไรปกติถ้าเป็นที่เราเคยเดินอ่ะเป็นที่ชันๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเป็นทางซิกแซกแต่นี่คือทางแบบว่าทางตรงเลยแต่ว่าเป็นหินถือว่ายังไงเกาหลีก็เหมือนญี่ปุ่นประมาณ 70%แต่เราสามารถอยู่ได้ถึง90 วันจะมีใครอยู่ถึงไหมแต่ข้อเสียก็คืออาหาร ไม่ค่อยถูกปากแล้วก็แพงด้วยแต่สำหรับว่าอาหารถูกปากนะแต่ว่าอาหารที่กินตามร้านอ่ะมันก็จะราคาสูงกว่าในห้างในไทยอีกฉะนั้นเราก็เลยต้องประหยัดเลยก็เลยไม่ได้กินข้อเสียคือขนมไปญี่ปุ่นเนี้ยในเซเว่นโอ้โหเราลองมันทุกอันเลยใช่ไหมครึ่งทางแล้วเกือบครึ่งทางแล้วเหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันรู้สึกว่าแต่ละคนเขาจะมีอาวุธคู่กายก็คือไม้กับวิทยุย้ำนะวิทยุไม่ใช่มือถือนะอันยังเจียวตรงนี้มันค่อนข้างชันเนาะทำอะไรมีกำแพงสีขาวแล้วมีบันไดด้วยโหอุตส่าห์ทำบันไดให้ด้วยเนาะอ๋อมันเป็นกำแพงเมืองนี่ไงมันเป็นกำแพงปราสาทไปสูงขนาดนี้โอ้ยเห็นตึกด้วยอ่ะแรกๆมาฟิตเลยนี่แค่ครึ่งทางเองนะเดินขึ้นสะพานมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยววกไต่ริมกำแพงเมืองไปเรื่อยๆแปลกเนอะที่นี่ไม่มีเคเบิลคาร์นะอุตส่าห์เอาไอ้นี่มาลองให้กันลื่นด้วยอ่ะโอ้โหข้างบนนี้มีดอกไม้เต็มเลยอ่ะแสดงว่าต้องมีผึ้งแน่นอนอุ้ยใบไม้เปลี่ยนสีตั้งต้นนึงแน่สวยมีจุดชมวิวด้วยว้าวสวยมากอ่ะถึงแล้วใช่ไหมยังเดี๋ยวสูงขนาดนี้ยังไม่ถึงโอ้โหสวยมากเลยอ่ะภูเขาลูกนั้นเขามีบันไดด้วยว่ะน่าสนใจมากอ่ะแต่มันคนละทางกับที่เราจะไปใช่ไหมตรงนั้นเราเห็นเอ็นโซทาวเวอร์ด้วยแล้วก็ภูเขาลูกนี้ดูสิมีบันไดอยู่ด้วยอ่ะแต่มันไม่ได้มีอยู่ในแผนที่นะแต่ไม่มีคนเลยอ่ะเฮ้ยหรือนั่นคนป่ะเอ้ยนั่นคนมีคนจริงด้วยอ่ะนั่นน่ะอยู่บนยอดเขาอ่ะอุ้ยเสียดายเนอะอุ้ยน่าสนใจมากอ่ะดอกไม้นี้มันขึ้นท่ามกลางหินได้นี่ไงตรงนี้คือทางลงที่จะไปไอ้ภูเขาพิกที่มีบันไดอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ทางชันมากเลยอ่ะคาบาวาย1ซอนลิดตรงนี้เป็นทางลงแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นเสร็จแล้วก็ลงอีกนิดนึงแล้วก็เพื่อที่จะขึ้นอีกทีนึงมันเริ่มหนาวแล้วก็เลยใส่เสื้อเหมือนอุ้มท้องมาเดินป่าไหมใส่เสื้อทับกระเป๋าไงโอ้ลูกจ๋าคนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็จะมองไงว่าโอ้ท้องใหญ่ขนาดนี้กี่เดือนเนี่ยนี่เจอแผนที่แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วนะเราเดินมาจากตรงแถวนี้เราก็เดินขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บถึงตรงนี้แล้วปลายทางของเราอยู่ไหนเนี่ยที่เราจะไปคืออันนี้แบกุนเดเรามาได้ครึ่งทางแล้วนะตรงนี้เขากำลังซ่อมประตูเนาะเนี่ยมีแมวป่าด้วยนะอ้วนท้วนน่ารักมากไม่เห็นมีถนนเลยเขาเอาของพวกนี้มากันยังไง2:53แล้วอ่ะใช้เวลานานมากในนี้เขาบอกว่า1 ชั่วโมง 7 นาทีนะจะไปถึงไอตัวพีกอะ
มีห้องน้ำด้วยว่ะข้างในเป็นไงบ้างเอ้าห้องน้ำหลุมว่ะห้องน้ำหลุมอ่ะมันอย่างน้อยก็ต้องเข้าไว้เผื่อบุ๊กฮันซันซองฟอร์เทรสที่เราจะไปก็คืออันนี้แบกุนเดพีค 2.5 กิโลอันนี้ไม่ใช่วัดเนอะเหมือนเป็นศาลาอุ้ยเขามีบันไดขึ้นไปด้วยแหละแสดงว่าไม่ใช่วัดไงคือตรงนี้มันเป็นฟอร์เทรสใช่ไหมที่ดูค่าตึกไงตั้งหลังคาเด่นเลยว่ะเห็นป้ายบอกดองจองแบวิวเดินไปเดินมาก็เจอกำแพงเมืองอีกแล้วทำไมเขาไม่ให้เราเดินไต่กำแพงเมืองมาเลยนะเดินมาถึงทางแยกมีทางนี้กับทางนี้เราจะต้องตามป้ายแบกูแดไปมีหน้านะสัญลักษณ์ของที่เนี่ยก็เลยเป็นรูปหมีไงทำไมอ่ะเพราะว่าจุดพีคของที่นี่เขาชื่อแบกูแดเข้าไปดูเชลเตอร์กันที่นี่เขาไม่มีถังขยะเลยเนาะตรงนี้คือเชลเตอร์ตรงนี้คืออนุสาวรีย์หินมีร่วงลงมาด้วยเป็นกำแพงเมืองที่กั้นล้อมรอบไอ้ภูเขาบุ๊กฮันซันเนี้ยนี่คือภูเขาบุ๊กฮันซันใช่ไหมก็คือกำแพงเมืองที่ล้อมรอบตรงเนี้ยซึ่งมันใหญ่มากนะนี่คือประตูเมืองหมดเลยนะประตูเป็น10 อันเลยก็คืออันนี้เนี่ยประตูแบบเนี้ยบุ๊กฮันซันซองก็คือฟอร์เทรสเป็นป้อมปราการแล้วก็ประตูข้างหลังที่เราเพิ่งเจอนี้คือดราก้อนล็อกเกตภาษาเกาหลีก็ยองกัมมุนสร้างในปี1711ในสมัยของคิงซุกจองดูป้ายเดี๋ยวเยอะมากเลยป้ายเต็มไปหมดเลยอะเริ่มมีหินใหญ่ๆแล้วนะแต่ทำยากให้มีแบบชาเลนจ์บ้างง่ายๆมันก็ไม่สนุกสิเขาไม่มีแถบสีบอกไงว่าให้ไปทางไหนเราต้องดูเองแต่มันไม่ได้ยากเฮ้ยเขาไม่มีแถบสีบอกแต่เขามีแผ่นป้ายบอกตรงนั้นอ่ะห้ามไปนะ Restrict Area ว้าวอุตส่าห์ทำบันไดให้เราด้วยคัมซุมิดะแม่น้ำที่โตเกียวชื่อแม่น้ำซุมิดะอ้าวเหรอมันเกี่ยวอะไรกันไหมแสดงว่าอุปกรณ์พวกนี้นี่คือเขาหย่อนลงมาจากเฮลิคอปเตอร์เหรอหรือเขาแบกขึ้นมามันก็หนักอยู่นะไอ้พวกไม้ที่เอาไว้ทำราวจับอ่ะโหหินก้อนใหญ่จังเลยเนาะโหหินถล่มนี่กรุงเทพก็เหมือนกันแต่ว่าโตเกียวเนี่ยน่าสนใจดูหินก้อนนี้สิใหญ่มากเลยอ่ะแสดงว่าเขาเคยเป็นทางเดินตรงนี้หินมันถล่มเว้ยเหนื่อยว่ะเหมือนจะถึงจุดพักจุดหนึ่งนะจุดพักใกล้ถึงแล้วจ้านี่เชื่อไม่ค่อยได้ก็คืออีกระดับหนึ่งจะถึงเหมือนภูเขาซ้อนภูเขาเลยดูสิยอดภูเขาเป็นสีทองเลยอ่ะสวยมากโอ้นี่ไงนั่นคือจุดพีคที่จีเห็นในรูปว่าที่มีธงอ่ะยอดนี้แน่ๆนี่ไงมีธงอยู่ด้วยโอ้ยวิวพอยต์โอ้ยสวยมีบันไดให้เราด้วยนะเนี่ยสวยมากอ่ะแต่ก็เหนื่อยอยู่นะถ้าไม่เป็นบันไดนี่เราคงขึ้นมาไม่ได้เนาะวิวสวยมากอ่ะต่อไปก็จะเป็นทางหินแต่ยังดีเนาะเขาทำที่จับให้ด้วยแล้วก็มีทำบันไดให้ด้วยโอ้อีกมือนึงจับอีกมือนึงถือกล้องก็คนมาทีหลังเขาจะได้รู้ไงว่ามันยากหรือง่ายเขาสามารถทำได้ไหมส่วนตัวที่คิดว่าทุกคนสามารถมาได้แค่ว่าจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับสมรรถภาพของแต่ละคนเพราะว่ามันมีที่จับแล้วก็มีบันไดไม่อันตรายมีคนเดินอยู่เรื่อยๆด้วยที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับกำลังขาแล้วก็เหนื่อยก็พักไงมาเร็วนิดนึงของเราถือว่ามาช้าโอ้ยว่าเสียวว่ะมือก็ถือกล้องอีกมือหนึ่งก็จับรั้วเว้ยลื่นว่ะเก็บก่อนก็ได้มั้งยังพอได้อยู่ทางแบบนี้นะถ้าเกิดว่าไม่มีไอ้ที่จับอันเนี้ยก็ถือว่ายากมากเนอะว่าไหมเนี่ยถ้าไม่มีที่จับพี่ว่าน่าจะไม่รอดว่ะดูหินมันถล่มลงมาสิดูสิสวยมากเลยอ่ะเขานึกว่าเราจะลงทางเดิมหรือเปล่าโอ้โหวิวสวยมากเลยเนาะตอนนี้วิวพระอาทิตย์ตกผู้เฒ่าเต่าเดินก็ย่องก็แย่งเลยนะตอนนี้4:30แล้วเราใช้เวลานานมาก
เราต้องรีบแบบสปีดอัพเลยอะต้องปีนขึ้นไปบนนั้นอะมันขึ้นลงมากอะขึ้นลงอันนี้ลงอีกแล้วลงเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปปีนตรงนั้นต่อโชคยังดีที่เขายังทำทางให้เราเดินแบบนี้โหล้อเยาะเราด้วยอะผ่านประตูตรงนี้มาปุ๊บแล้วก็เดินมาทางนี้ต่อเหนื่อยมากเหนื่อยตรงที่ว่าต้องแข่งกับเวลาด้วยอย่าบอกว่ามันเหนื่อยมากเลยอ่ะหายใจไม่ทันขึ้นไปขึ้นทางไหนลงทางนั้นเลยเวลาขึ้นมานี่ต้องใช้2 มือจับไอเนี่ยโอ้ยสวยมากว้าวยังไม่ถึงอีกอ่ะโอ้โหลงไปนอนข้างนอนได้เลยอ่ะสวยมากอ่ะมาถึงจนได้นี่คือพีคอะไร836 เมตรแต่แล้ว800ไม่7เหรอขึ้นมาได้แป๊บเดียวเราต้องลงใช่ไหมแต่ตอนลงนี่ไม่อยากจะคิดเลยวันนั้นเขารอเราอ่ะจริงใจว่ะจริงเขาเป็นขับแท็กซี่ไหมถึงแล้วสภาพถึงแล้วเขาไปยืนตรงนั้นได้เลยอ่ะไปนั่งบนหินตรงนั้นอ่ะเสียดายเนอะมาช้าไปหน่อยเนอะได้ชมวิวแค่แป๊บเดียวเองอ่ะโอ้ดูคนนั้นเนี่ยเขาเดินไปได้ยังไงน่ะโอ้โหสุดยอดมากอ่ะอันนี้คือจุดที่สูงที่สุดในโซลแล้วใช่ไหมท่าหล่อมากโอ้ยแต่ภาพนี้สวยเนอะตรงที่เขาไปยืนอ่ะไม่เท่แต่ปลอดภัยแนวภูเขาตอนนี้5 โมงกว่าแล้วอ่ะเราต้องมาลำบากทีหลังแน่เลยว่ะชั่วโมงกว่าก็มืดแล้วเสียดายได้นั่งดูวิวอยู่แค่แป๊บเดียวเองอ่ะโหมีหลายพีคให้ปีนมากเลยเนอะเขาปีนขึ้นไปยังไงวะนั่นอ่ะเห็นคนปีนไหมนั่นน่ะโอ้ยสุดยอดเลยเนาะเดี๋ยวหมาบ้านหรือหมาป่าทำไมมันขึ้นไปทำไรนั่งลงแล้วก้นถลายลงมาเลยตรงนี้คือด่านปากเซียนมากอะต่อก้นถลายแล้วล่ะน่าจะหมดความเสียวแล้วนะเหลือแต่ความสูงอาจจะมีอีกเล็กๆน้อยๆเราต้องเจอปัญหาแน่ๆเพราะว่าตอนนี้5 โมงครึ่งแล้วหลังจากที่ได้ชื่นชมความงามได้แค่แป๊บเดียวจีว่าเราต้องเจอปัญหาแน่ๆเพราะว่าตอนนี้มัน5 โมงครึ่งแล้วในแผนที่บอกว่าใช้เวลา1 ชั่วโมงแต่ว่าเราต้องใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงแน่ๆทำไงดีอะพระอาทิตย์จะตกแล้วอะเร็วยังดีนะที่มีบันไดให้หินหมดแล้วใช่ไหมกลัวมากอะตอนเนี้ยกลัวพระอาทิตย์ตกเพราะว่ามันไม่มีไฟแล้วตอนเนี้ยเรายังอยู่อีกไกลเลยอันนี้อะไรไม่รู้อะห้องน้ำเหรอนี่เราต้องลงทางนี้ลงไปก่อนดงจีกลัวมากเลยตอนเนี้ยกลัวไม่ทันสยองว่ะ5 โมง 52 นาทีแล้วอะเราดูเส้นทางของเราสิอีกไกลมากอะแต่ผ่านจุดหินมาแล้วอะก็น่าจะโอเคอยู่ถ้ามันมืดเราก็ใช้ไอ้ไฟฉายจากมือถือเราได้ใช่ไหม6 โมงแล้วว่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้ทุกรอบเลยวะตอนแรกๆก็ล้านลาไงช้าชมวิวขอให้ไปถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพเถอะคือจริงๆเราอ่ะจะต้องไปทางนี้แต่ว่ามันปิดทางไม่ให้ไปแล้วทีนี้พระเจ้าก็เลยส่งคนมานำทางให้เราอ่ะแสดงว่าระยะทางการเดินของเราก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะว่าทางที่จีคิดว่ามันจะเดินได้อ่ะคือมันปิดเราต้องวกขึ้นอ้อมขึ้นไปข้างบนแต่อย่างน้อยพระเจ้าก็ส่งคนมานำทางให้เราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเขาดูไม่รีบเลยเนาะโหมีคนมาเรียงเต็มเลยอ่ะเราชื่นชมอะไรมากไม่ได้ค่ะดูเขาชิลจังเลยอ่ะดูเขาไม่รีบเขาบอกให้มาทางนี้อ่ะโอ้ยก็ยังชั่วมีที่พักแต่เราไม่ได้จะพักนะแต่หมายถึงว่ามีไฟมีคนบ้างอะไรเงี้ยหรือวัดเนี่ยทำไมมีรูปหมาด้วยดูดิรีบยังมีกระจิกกระจายมาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอีกอ่ะยังกับมีคนดูเป็นแสนทำไมเราเก็บไว้ดูเองไม่ได้อ่ะอันนี้เขาบอกว่า rescue team พาเราไปข้างล่างเลยได้ไหมข้างห้องเราไปเคาะประตูไหมเนี่ยเขาเปิดไฟอยู่ด้วย
หรือถ้ามีอะไรก็ย้อนกลับขึ้นมานอนที่นี่ ยังไม่น่ามาพูดเล่นอีกตั้งไกลนะเนี่ยกว่าจะถึงอ่ะ แถมจะต้องอ้อมอีกอ่ะขอให้มาถูกทางที่เถอะแสงจะหมดแล้วด้วยอ่ะมีคนเดินมาบ้างสิคนพระเจ้าที่ส่งมาอันนั้นคือเขาไม่ยอมมาดูเขาชิลมากอ่ะคือตอนนี้ต้องเปิดไฟเดินแล้วอะแล้ว2 คนนั้นเขาเดินเร็วมากเราต้องเดินตามเขาให้ทันไหนๆก็มีเพื่อนแล้ว ตอนนี้6:45เป็นอะไรที่น่ากลัวมากอะเราทำตัวเองแท้ๆอะหมายถึงว่าอันนี้ถึงที่น่าจะปลอดภัยแล้วไง No night hiking No night hiking ฉันก็ไม่ได้อยากจะไฮกิ้งหรอกนะสุดท้ายเราก็มาถึงที่จอดรถจนได้แล้วเราก็ต้องเดินต่อไปอีกนะอยากบอกว่าน่ากลัวมากเลยอ่ะคือน่ากลัวเพราะว่ามันมืดมากแล้วมองไม่เห็นทางแล้วคนที่เขาเดินนำหน้าเราอ่ะเขาเดินแบบฉับแล้วไม่รอเราเลยนะอันนี้คือเรากำลังเดินลงถนน 2.4 โลเดินมาจากข้างบนทั้งหมดนี้แค่ 1.6 โลเท่านั้นเองหรือรอดมาได้ก็ดีแล้วแหละแล้วเราก็มาถึงพื้นโลกตอน 1:11 นาทีเราได้มาเจอมนุษย์โลกแล้วรอดตายจากสวรรค์มา ขึ้นสวรรค์แล้วหลังจากนั้นก็ลงนรกยาวสวรรค์สวยมากอ่ะได้ดูสวรรค์แค่แป๊บเดียวเองอ่ะแล้วนอกนั้นนรกหมดเลยความผิดพลาดของพวกเราในวันนี้ก็คือคำนวณเวลาผิดก่อนขึ้นอ่ะที่เขาบอกใช่ไหม2 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครึ่งที่ก็เลยบวกเวลาไปอีก1 ชั่วโมงเป็น3 ชั่วโมงครึ่งเอาเขาจริง4 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าไอ้เวลานั้นคือสเกลฝรั่งเขาเดินเร็วมากไม่แล้วเราถ่ายวิดีโอด้วยไงถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไงคือเวลานั้นคือต้องไม่ถ่ายอะไรเลยจ้ำอย่างเดียวไงเราจะบอกว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นพวกเราด้วยโดยเฉพาะเป็นตัวออฟด้วยเพราะว่าออฟไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ช้าด้วยยิ่งเฉพาะตอนลงยิ่งช้าเพราะว่าออฟเป็นคนลื่นง่ายไอ้ตรงยอดนั่นน่ะที่มันแบบมีหินลื่นๆนั่นน่ะคนอื่นเขาก็เดินกันฉับๆนะถ้าเป็นเพื่อนๆมาคงไม่ค่อยกลัวหรอกแต่ออฟเนี่ยแหละกลัวลื่นเพราะเคยมาแล้วก็เลยระวังเลยช้าสถานีรถไฟก็อยู่นี่ตรงนี้ก็เราเลือกมาทางไกลเพราะว่ามันสูงตั้ง700 กว่าเมตรอ่ะเราก็คิดว่าจะได้ชันน้อยๆหน่อยแต่ขาลงเราลงทางใกล้ที่ชันขาขึ้นเลยใช้เวลาเยอะขาขึ้น4 ชั่วโมงครึ่งขาลงประมาณเกือบ2 ชั่วโมงสรุปแล้ววันนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมดแค่6 ชั่วโมงเองว่ะมันก็น้อยอยู่นะ6 ชั่วโมงแต่ว่าความมืดอ่ะคือมันกลัวมากอ่ะกลัวแบบประมาณว่าหลงทางมันหาทางไม่ได้อ่ะแล้วมันมีไฟอยู่แค่อย่างเดียวก็คือไฟจากมือถือในจุดตรงนั้นจุดเดียวเลยที่จี๊กลัวมากแปลกใจฝรั่ง2 คนที่เดินมากับเราช่วงท้ายอ่ะในที่สุดเราก็มาถึงซับเวย์บัคฮันซันอุ้ยตอน1:25 นาที